사와디카, we are 코스모시. 네, 사와디카. 저는 히메샤입니다. 미스터리한 매력이 많은 언니입니다. สวัสดีค่ะ ฮิเมชานะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเป็นมิส t ต r y ของวงค่ะ 사와디카, 민츠, 리하나카. 저는 하얀색 꽃도끼 리하나입니다. 그리고 저는 매력적인 보이스 소유자입니다. 잘 부탁드리겠습니다. สวัสดีค่ะ ดิฮาน่านะคะ เป็นคนที่มีเสียงที่มีเสน่ห์ของวงค่ะ 사와디카. 저는 코스모시에서 수다쟁이 역할을 맡고 있는 카미yo입니다. 잘 부탁드립니다. สวัสดีค่ะฮามิโอนนะคะ เป็นคนที่เจ้าพูดเจ้าคุยที่สุดของวงค่ะ 사와디카, 저는 코스모시의 장신만의 에이메입니다. 잘 부탁드립니다. สวัสดีค่ะ เอเมนะคะ เป็นคนที่เป็นน้องเล็กที่ตัวสูงที่สุดของวงค่ะสโมชิรันที่어떤의미를가지고있는지 저희 코스모시는 코스모스 오브 유스의 줄임말로 ก็วงของเรานะคะ Cosmos เป็นวงที่ย่อมาจากวงที่ชื่อว่า Cosmos of Youth นะคะ ก็คือมีความหมายว่าเป็นจักรวาลที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ของหนุ่มสาว แล้วก็ศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด 그리고 이번 디지털 싱글 Baby Don't Cry Breaking the Law 소개 한 말씀 부탁드리겠습니다. 네, 베이비 돈 크라이는 고지틴 사람 개부스고 자기 자신과 서로를 지켜내겠다는 선우정사들의 강한 다짐 강한 곡입니다. ก็คือเป็นเพลงที่มีเนื้อหารวมถึงแบบหญิงสาวที่เป็นนักสู้ที่จะทำลายความรักที่หลอกลวงแล้วก็จะปกป้องกันและกันและปกป้องตัวเองค่ะ 클래식과 엘렉트로닉이 믹스된 하이브리드 엘렉트로닉 장르로 감성적인 멜로디 라인과 간결한 리듬감의 조화가 매력적인 곡입니다. โดยแนวเพลงจะเป็นแนวเพลงที่มีการผสมระหว่างคลาสสิกกับอิเล็กทรอนิกส์เป็นเพลงแนวไฮบริดอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งจะมีเมโลดี้ไลน์ที่มีความอ่อนไหวมีอารมณ์ร่วมแล้วก็มีบีทที่หนักแน่นเป็นเสน่ห์ของเพลงนี้ค่ะ 그리고 일본어, 한국어, 영어 가사, 합된 가사가 특징곡입니다. ก็คือเราก็จะมีเอกลักษณ์ตรงเนื้อเพลงจะมีทั้งภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น ผลตอบรับของแฟนๆเป็นยังไงบ้าง 팬분들의 반응이 어땠는지 이번 노래에 대해서 그러네요. 팬분들 베이비 돈 크라이는 한국 같지만 한국어에 카미yo입니다. 저번 곡 락키원이랑 분위기가 달라서 새로운 코스모시를 보여줄 수 있었던 것 같고 팬분들도 새로운 우리 모습을 보고 좀 새로운 모습도 좋다고 반응이 있었던 것 같아요. ก็คือคิดว่าเพราะว่ารอบนี้ค่ะเป็นเพลงของพวกเราเนี่ยต่างจากลักกี้วานรอบที่แล้ว ก็เลยคิดว่าแฟนๆเนี่ยจะได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่ๆแล้วก็คิดว่าน่าจะตื่นตาตื่นใจกับภาพลักษณ์ใหม่ๆของพวกเราทุกคนที่태국에서 공연하시게 된 소감이 어떠신가요? 태국에서 네, 태국에서 처음으로 공연을 하게 돼서 정말 기쁘고 기대돼요. 그리고 태국 팬분들의 좋은 에너지를 받아서 우리도 좋은 무대를 보여주고 싶어요. 그리고 또 이번에 굉장히 큰 무대에 설 수 있게 돼서 좀 긴장되지만 열심히 하겠습니다. ก็คือรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่มีโอกาสได้มาแสดงการแสดงที่ครั้งแรกที่ประเทศไทยนะคะหวังว่าแฟนๆเนี่ยจะได้รับ energy จากพวกเราแล้วพวกเราก็จะโชว์การแสดงที่สุดยอดที่สุดให้แฟนๆทุกคนได้ดูเองหวังว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาแสดงบนเวทีใหญ่แบบนี้ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าเราจะทำให้เต็มที่ครับ 입니다. 처음으로 태국 무대에 설 수 있어서 너무너무 기쁘고 이 소중한 기회에 넘치지 않도록 멋진 퍼포먼스를 보여드릴게요. ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาแสดงที่ประเทศไทยใช่ไหมครับพวกเรารู้สึกดีใจมากแล้วก็พวกเราจะรักษาโอกาสที่ล้ำค่าในครั้งนี้แล้วก็จะแสดงการแสดงที่ดีที่สุดทำให้เต็มที่เลยครับ
이하나입니다. 2cm 내 태국에 처음이 왔는데요. 이렇게 많은 분들 앞에서 퍼포먼스 할 수 있어서 너무 영광이에요. ก็คือครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มีโอกาสได้มาที่ประเทศไทยก็คือเราจะรู้สึกเป็นพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาแสดงการแสดงต่อหน้าแฟนๆทุกคนที่มากมายขนาดนี้ครับ 히메샤입니다. 태국은 한번 꼭 가보고 싶은 나라였는데 이렇게 이거에서 올 수 있도록 진짜 정말 행복해요. ก็คืออยากมาประเทศไทยมานานมากแล้วอะค่ะรู้สึกพอได้มาเนี่ยก็รู้สึกมีความสุขมากที่ได้มาแสดงที่ประเทศไทยด้วย ตั้งแต่มาถึงมีโอกาสได้พบเจอเป็นแฟนชาวไทยบ้างไหม 한국에 와서 지금 팬분들이 좀 만나셨는지 네, 아까 사실 여기서 사진 촬영을 하고 있었는데 뒤부터 카미어 에이네 이렇게 우리 이름을 불러주셔서 태국에서도 팬들이 오시는구나 이거 느껴서 너무너무 행복했어요. เมื่อกี้มีโอกาสได้ออกมาถ่ายรูปตรงข้างหน้าแป๊บนึงแล้วก็แบบมีแฟนๆเห็นแล้วแฟนๆก็แบบตะโกนเรียกชื่อทักทายด้วยก็รู้สึกว่าดีใจมากที่พวกเรามีแฟนๆอยู่ที่ประเทศไทยด้วย ตั้งแต่เดบิวต์จนถึงตอนนี้ค่ะพอจะจำเรื่องราวความประทับใจที่เกิดขึ้นได้บ้างไหมคะ 데뷔 이후 지금까지 활동 중에 좀 가장 기억에 남는 순간이 있을까요? 이하나입니다. 럭키원 활동 때 팝업 진행했는데요. 이때 직접 팬분들이랑 얘기할 수 있어서 너무너무 기뻤어요. 그래서 이거가 정말 기억에 남아있습니다. ก็คือจะมีช่วงที่พวกเราโปรโมทเพลง Lucky One นะคะช่วงนั้นพวกเราได้มีโอกาสได้จัดทำ pop-up store event ด้วยอีเวนต์ตรงนั้นเนี่ยพวกเราก็เลยได้เจอแฟนๆแล้วก็ได้พูดคุยกับแฟนๆก็เลยกิจกรรม pop-up event เนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมที่พวกเราจำได้ดีที่สุด 카미어입니다. 저는 음악방송에 처음으로 출연했을 때 엘프 의상을 입고 나갔는데 그때가 제일 기억에 남는 것 같아요. 어렸을 때부터 꿈꿨던 음악방송 무대에 설 수 있게 돼서 정말 행복했고 그날에 우리가 드디어 데뷔했구나라는 실감이 났던 것 같아요. ก็คือมันจะมีตอนที่พวกเราได้ขึ้นแสดงบนรายการเพลงเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยพวกเราได้ใส่ชุดเอลฟ์ด้วยแล้วก็ได้ทำการแสดงด้วยชุดเอลฟ์ก็เลยรู้สึกว่าจำช่วงเวลาตอนนั้นได้รวมถึงเป็นการขึ้นแสดงบนรายการเพลงที่พวกเราเนี่ยฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าพวกเราเนี่ยได้เดบิวต์แล้วจริง 히메샤입니다. 주전에 LA에서 진행한 스케반 퍼포먼스가 제일 기억이 남아요. 음악 방송이 아닌 무대에서 처음으로 퍼포먼스 했는데 너무 재미있었어요. ๆล่าสุดจะมีพวกเราได้มีโอกาสได้ไปแสดงที่ LA นะคะเป็นเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่ชื่อว่าสเกบันก็คือจำเนี่ยช่วงเวลาจำตอนนั้นได้ดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่พวกเราได้มีโอกาสได้ไปแสดงในเวทีที่ไม่ใช่รายการเพลงเป็นครั้งแรกรู้สึกสนุกมากๆเลย 일입니다. 데뷔 후 매일매일 새로운 것도 있어서 모든 순간이 다 기억이 남았지만 저희 데뷔 스테이지가 제일 기억이 남고 있어요. ก็คือทุกๆวันหลังจากเดบิวต์เนี่ยก็คือมันเป็นแบบมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยก็เลยรู้สึกว่าจำทุกช่วงเวลาได้ดีมากๆแต่ว่าจากช่วงเวลาทั้งหมดที่จำได้ดีสุดก็คงจะเป็นสเตจเดบิวต์ของพวกเรา คิดว่าเสน่ห์ของเพลงทำให้แตกต่างจากคนอื่น 코스모시만의 강점이나 차별점이 뭐라고 카미어입니다. 코스모시만의 가장 큰 강점은 세계관, 실력, 감성 이 세 가지를 잘 올려주는 것이 제일 큰 강점인 것 같아요. 그리고 또 일본 만화의 비주얼이나 요즘 스타일로 감성을 흘려내며 새로운 음악을 만들고 있고 J-pop과 K-pop 섞인 코스모시만의 음악을 보여주고 싶어요. ก็คือคิดว่าจุดเด่นที่สุดของพวกเราก็คือพวกเรามีทั้งมีจักรวาลเรื่องราวของพวกเราเองมีความสามารถแล้วก็มีแบบแอนโทนของพวกเราเองที่รวมอยู่ด้วยกันกลายเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นจุดแข็งที่สุดของพวกเราโคสโมซีนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็คือยังจะมีวิชวลแล้วก็มีมูดที่มีความ
เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่ในนั้นที่ถูกเอาออกมาแบบดัดแปลงให้เป็นสไตล์ของพวกเราเองโผล่ออกมาอยู่ในเพลงด้วยรวมถึงในเพลงเนี่ยก็จะมีทั้งความเป็น K-pop แล้วก็ J-pop ผสมกันเรียกได้ว่าเป็นสีสันที่โดดเด่นสีสันของพวกเราโพสต์ตี้เลย ในการทำกิจกรรมครั้งนี้อะค่ะอะไรคือความท้าทายที่สุดแล้วก็สามารถก้าวข้ามมันมาได้ยังไงคะ 그러면 이번 활동 준비를 하시면서 좀 가장 어려웠던 점이 있었는지 그리고 그거를 어떻게 극복하셨는지 궁금하시다고. はい、エイメイ입니다. 제일 어려웠던 거는 메가크루 댄서분들이랑 딱 맞추는 거를 조금 어려웠어요. 그래도 많이 연습하니까 점점 잘 맞출 수 있었어요. ก็คือตอนเพลงเนี้ยเพลงล่าสุดพวกเราก็มีการแสดงที่จะต้องเต้นร่วมกับเมกาครูแดนเซอร์หลายๆท่านด้วยก็คือเพราะว่ามันต้องแบบซ้อมด้วยกันหลายๆคนก็เลยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแต่ว่าพวกเราซ้อมกันหนักมากจนท้ายก็คือพวกเราสามารถเข้ากันได้ดีมากเลย 네, 히메샤입니다. 머리카락을 잡는 안무가 조금 어려웠어요. 그래서 연습할 때부터 계속 포니테일로 연습하다가 점점 잘 할 수 있게 되었습니다. ก็คือในท่าเต้นเพลงเนี้ยค่ะจะมีท่าที่พวกเราจะต้องจับผมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ซ้อมทุกครั้งก็คือจะต้องซ้อมด้วยผมทรงโพนี่เทลแล้วก็จะต้องฝึกจับตลอดเวลาแล้วก็เราได้ซ้อมมาเรื่อยๆจนนั้นคือรู้สึกว่าโอเคทำได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ 리하나입니다. 어제 나왔던 콘서머드의 뮤직 촬영 때 랜덤 창고에서 촬영하는데 너무 추워서 힘들었었어요. 네, 하지만 그만큼 멋있는 뮤직비디오가 찍을 수 있어서 보람이 있었어요. จะมีมิวสิกวิดีโอที่มันจะเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนเป็นนักดาบที่ถูกปล่อยมาเมื่อวานนะครับการถ่ายทำครั้งนี้พวกเราถ่ายทำที่มีซีนต้องถ่ายที่โกดังแช่แข็งด้วยรู้สึกว่าตอนนั้นหนาวแล้วก็แบบเหนื่อยลำบากมากแต่ว่าพอพวกเราแบบทำอย่างเต็มที่มิวสิกวิดีโอก็เลยออกมาดีแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มเหนื่อยมากๆเลยครับ 네, 카미야입니다. 곧 공개되는 예정인 요즘 모드 뮤직비디오에서 우리가 메가크루 분들이랑 같이 춤을 췄는데요. 인원이 많다 보니까 촬영했을 때 동작을 맞추는 게 조금 어려워서 시간이 걸렸지만 개인 연습을 할 때 그 댄서분이랑 같이 있는 상황을 상상하면서 준비해서 실제로 댄서분이랑 합을 맞춰서 준비했습니다. ก็คือเดี๋ยวจะมีมิวสิกวิดีโอที่เป็น Fairy Mode ที่เดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้นะคะซึ่งการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนี้เนี่ยพวกเราต้องถ่ายทำร่วมกับแดนเซอร์หลายๆท่านเป็นเมกาครูด้วยก็เลยค่อนข้างที่จะยากมากๆเลย เพราะว่ามันมีหลายๆคนเวลาเราซ้อมกันเนี่ยก็เลยใช้เวลาในการซ้อมค่อนข้างนานมากๆเพราะฉะนั้นเวลาที่พวกเราแบบฝึกแยกกันเองของพวกเราเนี่ยพวกเราก็จะจินตนาการว่ามีเมกาครูกับพวกเราตอนซ้อมด้วยแล้วก็พอเวลาได้มาต้องมาซ้อมกับแดนเซอร์จริงเนี่ยพวกเราก็เลยตั้งใจทำเป็นทีมมันจะออกมาดีมากๆเลย ท่าเต้นนะคะในบรรดาท่าเต้นของเพลงนี้เนี่ยมีท่าเต้นไหนไหมที่ชื่นชอบเป็นพิเศษ 그러면 이번 안무 중에 가장 마음에 드는 안무가 있으신가요? 하이, 에이메이입니다. 저는 아우트로에서 춤 딱 맞추는 거를 제일 마음에 들어요. จะมีของเอเบจะชอบคนที่เป็นเอาโทนะคะที่เหมือนมันจะเป็นท่าเต้นที่เราแบบจบแบบเป๊ะพอดีกับช่วงจังหวะพอดีเลยรู้สึกว่าชอบท่าเต้นนั้นมาก 네, 히메샤입니다. 흐름에 하트 안무가 있는데 저는 그거가 제일 마음에 들어요. ๆช่วงท่อนฮุกเนี่ยจะมีท่าเต้นที่เป็นท่าหัวใจท่าฮาร์ดนะคะรู้สึกชอบท่าเต้นท่านั้นมากที่สุดเลย 카미야입니다. 저는 포니테일 머리를 잡는 안무가 있는데 중독성이 있어서 즐거워요. ชอบท่าเต้นที่จับผมคนที่เทลที่สุดนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความที่จะแบบจำได้ง่ายเลยรู้สึกว่าชอบมากๆเต้นแล้วสนุกมากๆเลยครับ 리하나입니다. 저는 코러스의 모든 파트가 다 좋아요. ชอบทุกท่าจากท่อนคอรัสเลยค่ะ มาไทยทั้งทีค่ะ มีอาหารไทยหรือว่าสถานที่ในประเทศไทยที่ไหนไหมที่อยากไปหรือว่าอยากลองทำอะไรอย่างเงี้ย 태국에 와보셨는데 좀 드셔보고 싶은 음식이나 가보고 싶은 곳이 있을까요? 하이, 빠따이! 팟타이, 하이, 가빠라이스! ข้าวกะเพรา 저 똠얌꿍. ต้มยำกุ้ง 저는 망고 스티키 라이스. ข้าวเหนียวมะม่วงแมงโก้สติ๊ก 아저씨?
그러면 장소 혹시 있어요? 장소요? 장소. 와, 여기 기니. 여기. อยากฝากข้อความอะไรถึงแฟนๆชาวไทยบ้างคะ 태국 팬분들에게 하고 싶은 말씀이 있으실까요? 하이, 카미오입니다. 태국에서 퍼포먼스를 하게 돼서 정말 기뻐요. 그리고 다시 태국에 오는 기회가 생기면 좋겠고 다시 또 올 거예요. 사랑해요. 거푼가? 아니 거푼가 말고 맞아요. 낙낙가. รู้สึกดีใจมากๆที่ครั้งนี้มีโอกาสได้มาแสดงที่ประเทศไทยแบบนี้นะคะ หวังว่าพวกเราจะมีโอกาสได้มาประเทศไทยอีกเยอะๆในอนาคตและพวกเราจะกลับมาประเทศไทยอีกแน่นอนเลยรักนะคะ 히메샤입니다. 저희가 태국에 또 올 수 있다니 조금만 기다려주시면 좋습니다. เดี๋ยวพวกเราจะกลับมาประเทศไทยอีกแน่นอนอยากให้ทุกคนตั้งตารอดูพวกเราด้วยนะคะ 하나입니다. 태국에서 퍼포먼스 할 수 있어서 너무너무 기뻤어요. 다시 자주 태국에서 퍼포먼스 할 수 있도록 열심히 할 테니까 스머시 많이 응원해주세요. 사랑해요. ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาแสดงที่ประเทศไทยก็รู้สึกดีใจมากๆในอนาคตพวกเราก็จะพยายามให้เต็มที่มากขึ้นเพื่อที่จะมีโอกาสได้มาแสดงที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึงอยากให้ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ให้การติดตามพวกเราโพสต์เยอะๆด้วยนะคะรักนะคะ 태국에 올 수 있어서 너무너무 기뻐요. 코스모시 많이 사랑해주세요. 커픈까 락나까. ดีใจมากเลยที่ได้มาประเทศไทยค่ะอยากให้ทุกคนรักพวกเราโพสต์เยอะๆนะคะ อยากให้ฝากแผนงานแล้วก็เป้าหมายในอนาคตของเราให้กับ 앞으로 활동 계획이나 목표에 대해서 태국 팬분들한테 한 말씀 부탁드립니다. 태국 팬들에게 네네 기자분들에게 Baby Don't Cry Yes. 네네네 카미야입니다. 새로운 음원 Baby Don't Cry와 함께 앞으로 활동을 통해서 우리의 새로운 모습이나 멋진 모습을 보여드릴 테니까 많이 기대해 주세요. ก็คือเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมีเพลงใหม่ออกมาแล้วนะครับคือเพลง Baby Don't Cry Break the Love แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ เพลงที่จะออกมาในอนาคตด้วยสีสันด้วยเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปอยากให้ทุกคนตั้งตารอดูพวกเราด้วยนะ 지금까지 코스모시였습니다.